โอเคแบบนี้ละกัน สวัสดีนะคะทุกคนก็คือไม่ต้องแนะนำตัวแล้วว่าชื่ออะไรและเป็นใคร เพราะว่าถ้าอยากรู้ก็ไปดูคลิปอื่นได้ คือจริงๆวันเนี้ยที่จะพูดอะแค่อยากมาระบายความในใจอะคือมันไม่อยากเก็บไว้คนเดียวเราเฉยๆแบบ มันก็ไม่ไหวแล้วจริงๆอะไรเงี้ยคือเพราะว่าเราพูดเรื่องเนี้ยกับคนใกล้ตัวเราหลายคนมากมากๆตอนเนี้ยเราอะอยู่ที่อเมริกาใช่ไหมตอนนี้คือเดือนที่4ผ่านไปแล้วด้วยผ่านเดือนที่4มาอาทิตย์นึงแล้วก็มาอยู่เนี่ยไม่ได้เกิดจากว่าแบบจะย้ายประเทศหรืออะไรนะเพราะว่าถ้าฉันจะย้ายอะก็คือฉันน่าจะย้ายไปสิงคโปร์ทุกคนน่าจะรู้คือเรารู้ตัวเว้ยว่าเราอะไม่รู้ว่าตัวเองชอบอะไรเป็นพิเศษเพราะฉะนั้นอะการที่เราออกไปต่างประเทศอะมันแบบอาจจะทำให้เราอะได้รู้ตัวเองมากขึ้นคือแบบเราก็หวังว่าประสบการณ์หลายๆอย่างจะทำให้เราพอรู้ว่าเราชอบอะไรเราจะได้เดินต่อได้อะคือเพราะทุกวันนี้เราก็ยังไม่รู้เลยด้วยว่าเราแบบเราอยากเรียนอะไรต่อว่าเราเรียนมาเราแบบมันถูกกับเราไหมอะไรอย่างเงี้ยเราคิดว่าแบบเราอยากทำด้วยตัวเองอะคือหลายคนอะอาจจะมองว่าแบบเราแบบขี้งอแงแบบเราดูอ่อนแอมากเราดูแบบหน่อมแนมอะไรอย่างเงี้ยแต่เราบอกมาว่าเราก็มีศักดิ์ศรีของเราถ้าเราจะได้สิ่งนั้นอะคือเราอะอยากได้ด้วยตัวของเราเองเราอยากได้มันมาด้วยแบบความสามารถของเราไม่ใช่แบบ เพราะใครให้มาเข้าใจปะโอเคว่ามันก็ต้องมีการได้รับความช่วยเหลือแหละแต่ว่าแบบเราอยากให้มันมาจากความสามารถของเราเองแล้วจริงๆอะแล้ววันเนี้ยเรามาเป็นออแพรใช่ไหมคืองานหลักๆอะมันก็คือต้องเลี้ยงเด็กอันนี้ก็รู้เรารู้อยู่แล้วมันคือสิ่งที่เราเลือกมาเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เราพอรู้ตัวอยู่บ้างว่าเราอะชอบเด็กคือเราชอบอยู่กับเด็กมากๆอะไรเงี้ยซึ่งมันอาจจะเกิดจากว่าแบบอาจจะแม่เราเป็นครูบวกกับการที่เรามีน้องคนเล็กเข้ามาน้องน้ำหอมเกิดเข้ามาอะไรเงี้ยมันก็เลยอาจจะทำให้เรายิ่งเฮ้ยเราชอบจริงๆว่ะอะไรอย่างเงี้ยใช่ปะการที่เรามาตรงเนี้ยคือเราอะตั้งเป้าหมายเอาไว้อยู่แล้วตั้งแต่ก่อนไปเปรูแล้วว่าเราอะหลังจากมาแลกเปลี่ยนหลังจากที่เรากลับจากเปรูอะเราจะพยายามหาโครงการไปต่างประเทศอีกเพราะว่าแต่ละโครงการมันก็จะมีจุดประสงค์วัตถุประสงค์ที่ต่างกันใช่ไหมเราก็เลยคิดว่าแบบงั้นเดี๋ยวเราอะก็จะเป็นเมื่ออายุเราถึงพอปี2019ใช่ปะเรารู้สึกว่าเหมือนแบบเราเริ่มทำจริงจังอะคือเราแบบตั้งใจไปเก็บชั่วโมงให้มันแบบถูกต้องตามลักษณะจริงๆอะไรอย่างเงี้ยก็ไปอยู่ก็ไปทำแบบนั้นแบบทุกอาทิตย์คือมันก็อยู่กับเด็กหลายคนนะไม่ใช่อยู่กับเด็กแค่บางแบบเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยมันก็อยู่กับเด็กหลายคนมีความหลากหลายของเด็กถึงแม้ว่าบางครั้งที่เราไปทำงานอะผู้ใหญ่บางคนหรือว่าแบบผู้ปกครองบางคนอาจจะไม่ถูกใจเราอะไรเงี้ย แต่เราก็แบบพอเรามองหันไปที่น้องอะที่เข้าไปในห้องเราเลยในห้องเรียนกับน้องเราก็รู้สึกมีความสุขมันแฮปปี้มันก็เป็นเหมือนแรงจูงใจให้เราทำต่อเพราะฉะนั้นเราก็เลยไปทำต่อเรื่อยๆและเราก็ไม่ได้คิดถึงเรื่องการเก็บชั่วโมงอีกแล้วลืมกันไปแบบออกแพ้แล้วเพราะว่าแบบด้วยการเรียนต่างๆที่ไปฟิลนู่นนี่นั่นคือแบบมันไม่มีช่องว่างอะแล้วก็แบบเราเหมือนปรับจูนความคิดของเราได้แล้วด้วยอะไรเงี้ยเออ พอได้ไปเวิร์กพอไปเสร็จก็ไม่คาดหวังที่ไม่ได้คาดหวังที่จะอยู่ต่อเพราะว่าแบบมันผิดวัตถุประสงค์อะของการไปอะเราก็ไม่ทำเราก็แค่รู้สึกว่ามันไร้ค่าคืออย่างที่เราบอกว่าเราเป็นคนมีศักดิ์ศรีไงเราก็เลยรู้สึกว่าแบบเราจะไม่ทำเหตุการณ์แบบนั้นเกิดขึ้นแล้วเราอะก็เจอผู้ชายแต่ผู้ชายที่เราเจออะเราก็ไม่ได้คาดหวังว่าเขาจะต้องเป็นแบบอเมริกันแบบตอนที่เราเจอเราไม่ได้คิดถึงเลยนะว่าเราจะสบายไปแล้วทั้งชาตินี้เพราะว่าเราก็แค่รู้สึกว่าเดี๋ยวอีกสักพักเราก็กลับแล้วเราจะไปแบบอะไรวะเพราะฉะนั้นผู้ชายที่เราเจอก็ถือว่าโชคดีอย่างหนึ่งนั่นก็คือเขาก็ไม่ได้เป็นอเมริกันใช่ปะก็แบบก็โชคดีแหละอย่างน้อยอ่ะก็แบบเขาก็คงไม่ได้คิดว่าเราอยู่กับเขาเพราะว่าเราอยากได้อะไรจากเขาอะถ้าได้คุยต่อถ้ามันใช่มันก็ได้คุยต่อไปเรื่อยๆเองอะไรเงี้ยแบบแค่มองว่าแบบมันมีวิธีการอื่นอะถ้าแบบมันจะอยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยแล้ว
เราก็เลยหางานทำพอเรากลับมาเราก็หางานทำเพราะเราก็รู้สึกว่างั้นเดี๋ยวเราอะจะทำงานเก็บเงินของเราเองเพื่อที่เราจะได้ขอวีซ่าท่องเที่ยวหรือเราจะได้ทำอะไรให้มันแบบถูกต้องจะได้ไปหาเขาได้ใช่ไหมคราวนี้พอทุกการสมัครงานมันก็คือพอว่าเราอะไม่รู้ว่าเราอะชอบอะไรมันก็เลยเหมือนแบบเราหวานไปเรื่อยเราแบบลองทำงานนู่นนี่นั่นไปเรื่อยเพราะคิดว่ามันคงจะดีมันจะอะไรอย่างเงี้ยมันเลยเป็นแบบหลงทางอะแล้ววันหนึ่งเราก็รู้สึกว่าเราแบบทำไมเราแบบมันเศร้ามันมีความเศร้าอะไรสักอย่างในใจอาจจะแบบคิดถึงผู้ชายด้วยมั้งเราก็เลยแบบอยู่ๆก็นึกถึงออแพรขึ้นมาเราก็เลยแบบเฮ้ยมันมีโครงการนี้นี่หว่าแบบเราลืมไปได้แบบเราลืมไปหรอหรืออะไรเงี้ยแบบเราลองมาแบบสู้กับมันอีกสักตั้งไหมอะไรเงี้ยเราลองแบบไปสมัครดีกว่าเพราะว่าแบบนู่นนี่นั่นแล้วแต่ว่าเราเพิ่งกลับมาจากอเมริกาไงเพราะฉะนั้นหลายๆเอเจนซี่ก็จะแบบว่าไม่โอเคแล้วก็แบบเอเจนซี่ที่เรามีอยู่ในใจอ่ะเขาก็ไม่อยากให้เราสมัครเพราะว่าเขาอยากให้เรามีงานทำก่อนคือถ้าเรามีงานทำที่มั่นคงมันก็คงจะแบบหาหมายถึงว่าวีซ่ามันก็จะง่ายขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเราก็เลยแบบทำไมแต่เรารู้สึกว่าแบบสิ่งที่เรามีอยู่มันพร้อมแล้วแบบมันก็เป็นงานเหมือนกันนี่หว่าอะไรเงี้ยเราก็คิดแบบนั้นแล้วเราก็แบบความดื้อบวกกับคิดถึงผู้ชายมันเป็นเหตุสังเกตได้เลยนั่นก็คือไปสมัครกับเอเจนซี่หนึ่งก็เหมือนแบบเป็นการแบบหาไปเรื่อยแล้วทีเนี้ยเราก็เอาไปสมัครกับที่หนึ่งซึ่งเขาก็รับแล้วเราก็บอกว่าเรามีพร้อมทุกอย่างเพราะฉะนั้น3 อาทิตย์เราสามารถจัดการเอกสารทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแบบเป๊ะเราก็ส่งเอกสารไปก็ออนไลน์โปรไฟล์ทุกอย่างเสร็จก็มีบ้านหนึ่งทักมาภายในหลังจากนั้น2 วันก็มีบ้านหนึ่งทักมาเราก็แบบตอนที่เราเปิดอ่านเลยคือเราอยู่ระยองกับเพื่อนเราเปิดอ่านตอนแรกเราดีใจมากพอเราเปิดอ่านปุ๊บมันคือแบบที่อลาบามาแล้วเราแบบเฮียเราเลยแบบถามแก้มเราก็ถามแก้มเลยแบบนั่งเราจำได้ว่าเรานั่งคุยกันอยู่แล้วก็แบบเปิดโทรศัพท์แล้วก็แบบแก้มอะไรประมาณนี้คือที่ไหนวะคือแบบมันมีอะไรวะรู้จักไหมอะไรประมาณเนี้ยแก้มบอกว่าแบบมึงคือแบบ middle of nowhere มากแบบตรงกลางมันแบบไม่มีอะไรมันแบบป่าอะไรเงี้ยนี่ก็แบบเพราะแบบมันคือถ้าคนไทยจะมาเที่ยวก็จะไม่มาที่เนี่ยเข้าใจปะเราก็เลยแคปข้อความเนี่ยไปหาผู้ชายแล้วว่ามีมันเนี่ยนี่นั่นนะผู้ชายก็พูดว่าแบบเหมือนแก้มไปเลยว่ามันไกลมากแล้วแบบมัน middle of nowhere มันคือแบบโดนเหยียดแน่อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราก็แบบคือตอนนั้นเราก็แบบถอดใจไปแล้วเราก็แบบเราไม่เอาหรอกอันเนี้ยแล้วพอเราอ่านข้อมูลถึงตรงเด็กใช่ปะเราก็เห็นรูปเด็กๆอะไรเงี้ยเห็นรูปพวกเขาคือเราชอบมากทั้งที่แบบเราก็รู้อยู่แล้วนะว่าสถานที่ที่จะไปอยู่ลักษณะการไปอยู่มันต่างจากบ้านเรามากมันแบบเรารู้เลยว่าแบบเราน่าจะอยู่ไม่ได้ปะวะแต่เพราะว่าเราโฟกัสที่หน้าที่เราไงเราโฟกัสที่งานเราไงเรารู้ไงว่าเราต้องมาเลี้ยงเด็กเราเลยคิดว่าแบบเรามาเลี้ยงเด็กเราไม่ได้มาเที่ยวเราก็นั่นแหละเราก็คิดว่ามันไม่ได้สำคัญขนาดนั้นพอมาอยู่จริงๆช่วงแรกก็แฮปปี้นะคือแบบมันก็ปรับตัวมันก็แบบเป็นที่ใหม่ๆมันก็เหมือนทุกคนแหละมันก็แบบเจอกลุ่มคนใหม่สถานที่ใหม่วัฒนธรรมใหม่ๆรวมไปถึงแบบหลายๆอย่างแต่ว่าก็นั่นแหละคราวเนี้ยมันไม่ใช่แค่การเลี้ยงเด็กไงมันคือการนอนในที่ทำงานซึ่งเพราะฉะนั้นมันก็ไม่ได้มีแค่ตัวเด็กมันก็ยังต้องมีการอยู่ร่วมกับเขาซึ่งอันเนี้ยเราก็รู้อยู่แล้วว่ามันต้องเป็นแบบนั้นคือโครงการต้องเป็นแบบนั้นอะไรเงี้ยคือเรารู้เว้ยเรารู้ทุกอย่างเราเตรียมใจมาแล้วทุกอย่างเลยเราก็คิดว่าเฮ้ยแบบเนี้ยมันแบบมันคอนโทรลได้อะไรเงี้ยถึงมันจะเหนื่อยจากงานบ้างแต่ว่าเราไงวะเราไม่แบบมีโทรศัพท์เดี๋ยวเราก็คุยบางทีมันแบบมันเป็นช่วงปรับตัวเล่นนู่นนี่นั่นจนทุกอย่างเราคิดว่าแบบเราเข้ากับน้องได้เราได้หมดละทุกอย่างแต่มันก็แบบมีปัญหาเล็กๆน้อยๆระหว่างทางที่ไม่ใช่แค่เด็กเราก็มีการพูดออกไปนะเราไม่ใช่ว่าแบบเราปล่อยผ่านเราพูดออกไปเราแบบเราพยายามทำความเข้าใจเราถามเราทำความเข้าใจเราทำทุกอย่างแล้วเว้ย
แต่ว่ามันก็ยังไม่ดีขึ้นอะไรเงี้ยแบบเหมือนมันคงไม่ถูกใจเราหรอกมันก็ไม่ได้ถูกใจเราทั้งหมดเรารู้มันแต่บางครั้งมันก็แบบคิดถึงความสบายใจอะสำหรับตัวเราอะก็คือคำว่าบ้านเราก็เลยคิดเอาซะว่าเราอะเป็นโฮมซิกตอนนั้นมันคือแบบจะจบเดือนที่2อะเราคิดถึงบ้านเรายอมรับเราไม่เคยโฮมซิกเลยนะแต่วันนั้นอะคือแบบอาทิตย์นั้นอะเราแบบพูดออกไปเลยพูดกับเขาเลยว่าแบบเรารู้สึกโฮมซิกเราโทรคุยกับแม่บอกเราโฮมซิกเราคุยกับผู้ชายเราก็บอกว่าเราโฮมซิกเราโทรหาแม่ทุกวันแล้วแบบบ่อยมากก่อนนอนตื่นมาว่างๆก็โทรอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยคือแบบถ้าแม่ว่างคือแบบแม่ต้องคุยกับเราทั้งที่เราไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อนเลยแล้วเลยคิดว่าเราอะอาจจะแบบคิดถึงการพูดภาษาไทยเราแบบห่างจากแบบสภาพแวดล้อมที่ใช้ภาษาไทยมานานแล้วเราก็เลยแต่ว่าคิดว่างั้นเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเนี้ยเราจะไปเจอคนที่เราแบบเจอใน Facebook อะไรเงี้ยแบบเป็นพี่คนไทยเราก็ไปเราไปแบบเราไม่ได้ไปแค่กลุ่มเดียวด้วยนะเราก็ไปหาพี่คนนี้เดี๋ยววันนี้ก็ไปหาพี่คนนี้อะไรเงี้ยไปกินข้าวร้านพี่คนนี้แล้วกันอะไรเงี้ยแต่ว่าพอไปอะไม่รู้อะคือมันแบบมันมีความสุขเว้ยตอนที่อยู่อะแต่มันเป็นแบบไม่อยากกลับมามันแบบกลับมาแล้วมันรู้สึกเหมือนเดิมอะมันห่อเหี่ยวเหมือนเดิมแต่เราก็คิดว่าเฮ้ยไม่เป็นไรเพราะว่าเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเนี้ยอาทิตย์ที่จะถึงหน้าเนี่ยเราก็จะไปเจอผู้ชายแล้วมันก็จะดีขึ้นอีกแล้วอะไรเงี้ยเดี๋ยวเราก็มีความสุขแล้วเนี่ยแหละสิ่งที่เราแบบอยากได้ก็แค่นี้แหละอะไรเงี้ยแล้วเราก็ไปมันดีขึ้นมากๆมันแบบเราพูดเลยว่าแบบเรานอนหลับสนิทเราไม่ได้ต้องกินอิ่มมากที่สุดแต่เรามีความสุขที่สุดเลยอะไรเงี้ยเราก็ยอมรับตัวเองว่าเรารู้สึกแบบมันได้เติมพลังแล้วเราก็โหไม่อยากกลับเลยแต่ว่ามันก็ต้องกลับอะไรเงี้ยไว้เดี๋ยวเราเจอกันใหม่แล้วก็คิดแค่นี้ตอนอยู่กับผู้ชายคือมันใกล้คำว่าบ้านมากที่สุด อันนี้ก็พูดตรงๆต้องขับรถกลับมามันยิ่งเศร้ากว่าเดิมเราก็เลยคิดว่าเราอะแค่คิดถึงผู้ชายแหละไม่ได้มีอะไรหรอกแต่แบบมันเศร้ามากๆเลยเว้ยคือมันแบบเศร้ากว่าเดิมไปเลยอะเราก็แบบงั้นเราก็คงแค่เนี้ยแหละคิดถึงผู้ชายงั้นเดี๋ยวเราอะก็แค่ไปเจอเพื่อนไปอยู่กับเพื่อนเล่นกับเพื่อนไปหาเพื่อนบ่อยมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเข้าเมืองเพราะฉะนั้นพออาทิตย์ถัดมาเราก็แบบอยู่กับเพื่อนบ่อยมากแล้วก็ขับรถไปหาเพื่อนเดี๋ยวเข้าเมืองอีกแล้วเดี๋ยวเข้าเมืองอีกแล้วก็ยังไม่ดีขึ้นอีกก็เลยคิดว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเราอะอยู่กับน้องเยอะมากๆเราไม่ได้มีเวลาของตัวเองแล้วเราอะก็อยากเรียนเราคิดถึงการเรียนหนังสือมากแล้วเรียนมันคงจะดีขึ้นก็รอไป2 อาทิตย์อะโรงเรียนเปิดเทอมน้องไปเรียนเราก็ไปเรียนใช่ปะซึ่งเราก็คิดว่าเฮ้ยทำไมมันยังไม่ดีขึ้นอีกวะคือเราแบบไม่ไหวแล้วคือเราแบบมันไม่ดีขึ้นจริงๆนะคือแบบเราร้องไห้ทุกคืนอะไรเงี้ยเราเลยตัดสินใจว่าเดี๋ยวเราพูดออกไปละกันเราก็เลยเราก็ไปบอกเขานะว่าเราอะรู้สึกคือเราแค่คิดว่าเราบอกเขาไว้ก่อนดีกว่าอะไรเงี้ยเพราะเราเริ่มมีความรู้สึกแบบมันเป็นความรู้สึกที่ไม่มีความสุขอะมันแบบอยู่แล้วไม่มีความสุขเราเข้าใจว่าเราคงเหงามั้งเราพูดกับเขาคือเราเล่าเหตุการณ์ไปเรื่อยแต่เขาคงจะจับประเด็นที่ว่าแบบเราเหงาอะไรเงี้ยซึ่งเราก็ไม่ผิดหรอกก็เราดันพูดเวอร์พูดแบบน้ำไปหมดอะไรเงี้ยสำหรับเขามั้งอาจจะเรียกว่าเตือนปะไม่รู้ว่ะแต่ว่าแบบคือเราพูดออกไปแล้วจริงๆเว้ยเขาก็เลยแบบไปนู่นนี่สิอะไรเงี้ยแล้วเราก็แต่ว่าเดี๋ยวเราอะจะไปเที่ยวเราจะไปเอาท์เล็ตเราจะไปซื้อของเราเลยคิดว่าแบบเราจะไม่ได้ซื้อของนี่ไปก็ยังไม่มีความสุขแล้วเราก็แบบเฮ้ยเราพยายามมากเลยนะเว้ยอะไรเงี้ยเรานั่งคิดกับตัวเองตอนเรานั่งกินข้าวคนเดียวเราก็แบบเราทำแล้วเราทำทุกอย่างแล้วเราปลอบใจตัวเองว่าแต่ละอาทิตย์มันจะดีขึ้นเราบอกตัวเองทุกวันว่าเดี๋ยวมันก็ดีขึ้นมันไม่ดีขึ้นสักอาทิตย์เลยแล้วว่างเราอ่านหนังสือเราไปห้องสมุดเราออกกำลังกายแล้วเราไปยิมแล้วเราเล่นโยคะแล้วเราระบายสีแล้วเราทำกับข้าวกินเองแล้วเราไปเดินวอลมาร์ทไปนู่นไปนี่แล้วทำไมมันยังแบบมันยังอยู่ที่เดิมวะทำไมความรู้สึกมันความคิดมันยังอยู่ที่เดิมเพราะเราแบบยึดติดหรอเราไม่ปล่อยวางหรอแต่ว่าเราก็บอกตัวเองทุกวันนะเว้ยทุกวันเลยทุกคืนว่าแบบมันจะดีขึ้นมันเหมือนแบบมันเฟกอะมันหลอกตัวเองอะเราไม่เอนจอยอะมันเหมือนแบบเรายิ้มเพราะว่าอย่างเงี้ยแต่ว่าลึกๆเราไม่ได้รู้สึกอะไรอย่างนั้นอะเราไม่หิวข้าวเลยเรากินเพราะเราแค่รู้สึกว่าเราต้องกินนะแต่ว่ากินก็แค่แบบนิดหน่อยอะแค่แบบให้มันอยู่ท้องให้มันอยู่ได้อะเราเลยรู้สึกแบบเนี่ยมันไม่ใช่ชีวิตอะ
รู้สึกเศร้าเข้าไปอีก เพราะว่า เราเป็นคนรู้ตัวเองไงว่าเราอะคนที่มองหาความสุขรอบตัวง่ายมากเลยนะ แต่เรามองหาอะไรไม่เจอแล้วอะเหมือนเราหลงมากๆเราแบบหาอะไรไม่เจอแล้วจริงๆอะหรือเพราะที่นี่มันเงียบไปหรอ มันไม่เหมือนกรุงเทพไง มันเหงาอะคือเราว่าเราเงียบแล้วอะแต่สถานที่มันเงียบกว่าเราอีกอะมันแบบหลายอย่างแต่เราก็ไม่ได้อยากจะโทษอย่างอื่นอะเข้าใจปะคือแบบมันก็ผ่านมาแล้ว2 เดือนใช่ไหมก็กลายเป็นเนี่ยเดือนที่4แล้วได้พูดออกไปแล้ว พูดกับทุกคนปรึกษาทุกคนทั้งคนที่มีประสบการณ์ปรึกษาคนที่เขาจะเป็นที่ปรึกษาเป็นแอลแบบเราแค่ไม่ไหวแล้วเราไม่อยากให้ตัวเองรู้สึกแบบนี้วิธีแก้ปัญหาของเราก็มาคิดว่าหรือเราอะไม่ได้แก้หรอเราไม่พูดออกไปตรงๆล่ะแล้วเราไม่แก้ตรงไหนอะแบบเราพูดแล้วไงเรามีวิธีการพูดของเราด้วยนะเราก็บอกไปด้วยว่าถ้าแบบนี้ทำยังไงกันหรอคือแบบอยู่มีวิธีการแก้ปัญหายังไงเราก็เลยแบบงั้นเอาใหม่พูดใหม่เราก็บอกว่ามันมีแบบเนี้ยมันเป็นเพราะอันนี้หรือเปล่าอันนี้เราไม่ได้ถามแบบไปเปิดแหละมันคือเราถามเจาะเข้าไปแล้วว่าแบบมันเป็นเพราะสิ่งนี้หรือเปล่าเขาก็แบบไม่ใช่แบบตัวนี้นั่นอะไรเงี้ยแบบบอกให้เราแค่ว่า don't worry อะคือเหมือนให้เราแบบแบบแค่ไม่ต้องใส่ใจอะไม่ต้องสนใจเขาก็แบบคือเราพูดไปหมดแล้วไม่ว่าจะหลายอย่างคือบางอย่างคือเขาช่วยแก้ปัญหาหลายอย่างแต่บางทีการแก้ปัญหามันใช้งานไม่ได้จริงอะพอปัญหามันมากขึ้นเรื่อยๆแล้วบางแก้ได้บ้างแก้ไม่ได้บ้างบวกกับหลายๆอย่างมันก็เลยเหมือนท้อมันก็เหนื่อยแล้วเราก็เลยคิดว่าแบบคือเราพยายามเต็มที่แล้วเราก็บอกเขาไปแล้วเพราะฉะนั้นมันอาจจะถึงเวลาแล้วหรือเปล่าอะไรเงี้ยที่เราต้องแบบขอความช่วยเหลือแล้วก็หาทางแก้อีกทางนึงก็คืออาจจะเป็นการแบบรีแมทหรือเปล่าก็คือเหมือนการย้ายมันอาจจะเหมือนคู่รักปะที่แบบเขาอยู่กันมาแล้วแต่ว่าเขาแก้แล้วมันแก้ไขไม่ได้ปัญหาที่แก้ไม่ได้ก็แค่เลิกกันไปคือแบบไม่ได้โกรธกันไม่ได้เกลียดกันแต่แค่แบบมันมีหลายอย่างที่มากกว่านั้นนะพยายามแล้วจริงๆอะไรเงี้ยคือมันเสียใจมากๆเว้ยวันที่ไปบอกเขาก็ร้องไห้เสียใจมากที่มันเกิดขึ้นแบบเนี้ยแต่ว่าเราพยายามแล้วจริงๆเราบอกเขาไปแล้วนะเว้ยแล้วเราก็บอกว่ามันไม่ใช่เราแค่ต่างกันเกินไปเรารักตัวเราเองเราไม่อยากเห็นตัวเองไม่มีความสุขไหนแบบแม่เราเลี้ยงเรามาแบบพ่อแม่เราเลี้ยงเรามาให้เรามีความสุขมากที่สุดแต่แบบทำไมวันนี้เราไม่มีความสุขล่ะเราปรับเปลี่ยนมุมมองแล้วเราถูกสอนมาแบบนั้นแต่ทำไมเรายังไม่มีความสุขอีกเราก็เลยรู้สึกว่าแบบมันอาจจะถึงเวลาแล้วอะไรเงี้ยคือเราเข้าใจทุกอย่างเลยนะเราเข้าใจทุกอย่างที่เกิดขึ้นตอนนี้มากๆเข้าใจตัวเขาด้วยเข้าใจสถานการณ์ในตอนนี้ด้วยโควิดมันกลับมาอีกแล้วเดลต้าอะไรนั่นอะเข้าใจทุกอย่างจริงๆอยากให้ทุกคนมั่นใจเลยจริงๆแบบเรามั่นใจในตัวเองด้วยว่าเราอะไม่ใช่คนเอาแต่ใจตัวเองเลยเว้ยเรารู้หน้าที่ตัวเองเสมอว่าเราต้องทำอะไรเราไม่ได้เรียกร้องอะไรมากเกินไปเลยแต่แบบวันนี้ตอนนี้เราไม่ไหวแล้วจริงๆเฉยๆเราก็เลยมาขอความช่วยเหลือเพราะเราคิดว่าแบบมันหมดหนทางแล้วจริงๆเราพยายามแล้วเราเข้าใจนะว่าบางครั้งหลายอย่างมันอยู่เหนือการควบคุมของเราแต่แบบเราก็เลยตัดสินใจอัดวิดีโอนี้ขึ้นมาเพราะเราแค่คิดว่าวันข้างหน้าถ้าเรากลับมาเห็นตัวเองเราคงจะแบบเก่งมากเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราแค่แบบเราไม่ไหวแล้วอะเราอยากบอกให้ลูกเฉยๆเราบอกแม่เราบอกวันนัดเราบอกป้าเราบอกน้องเราบอกเพื่อนทุกคนหรือแบบคือเราพยายามสื่อสารออกมาแล้วเราจะสื่อสารไม่ดีเราอาจจะแบบมี interpersonal ที่ไม่ถูกไม่ดีที่เท่าไหร่แต่เรามี intrapersonal ที่แบบเรามั่นใจนะว่ามันดีอะเราแบบเป็นคนสื่อสารกับตัวเองดีนะเราสู้กับตัวเองแล้วอะคือแค่อยากบอกเฉยๆเราไม่ได้อยากให้ใครมาสงสารเรานะไม่ต้องเห็นใจเราด้วยไม่ต้องแบบแกน่าสงสารมากอะไรเงี้ยเราแค่อยากระบายออกมาเฉยๆเพราะเราไม่ไหวแล้วเราไม่รู้ว่าหลังจากเนี้ย
ถ้าสมมติว่าอะไรมันเป็นไปอย่างที่เราคิดอะแล้วเราจะยังมีความสุข คือเราจะมีความสุขไหม หลังจากที่เราได้ย้ายหรือหลังจากที่เราได้ในสิ่งที่เราปรารถนาจะได้ในตอนนี้อะแต่เราก็จะยอมรับกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นว่ามันก็มีทั้งสองทาง มันมีทั้งดีและไม่ดี เราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าอนาคตจะเกิดอะไรขึ้น คือเอาจริงๆนะ ตอนเนี้ยเราอะไม่รู้แล้วว่าเราอะคาดหวังอะไร กับชีวิตของเรา เราไม่รู้ว่าเราคาดหวังอะไรวะ ว่าเราคือเราไม่รู้ว่าเราคาดหวังว่าเราจะเจออะไรหลังจากเนี้ย เราไม่รู้แล้วว่าจริงๆแล้วตอนเนี้ยเราอยากได้อะไรกันแน่ อะไรที่จะทำให้เรามีความสุขจริงๆ แต่สิ่งที่เรารู้ตอนนี้เลยก็คือแบบ เราคิดถึงแม่อะเราคิดถึงป๋าแม่น้องคิดถึงทุกคนที่บ้านเราคิดถึงหลายอย่างแบบการมาต่างประเทศของเราแบบ มันทำให้เราแบบไม่เจอหน้าใครไปหลายคนแล้วนะ แบบปีที่แล้วอย่างเงี้ยเราไปอเมริกาใช่ไหม ปีที่แล้วที่เราไปเวิร์กเรากลับมาไม่ทันกงเสียก่อนอะไม่เป็นไรมันชีวิตคนมันก็ต้องเป็นอย่างนี้แหละครั้งนี้ก็คือแบบตอนที่เราอยู่นี่ คือเน่เสียใช่ไหม แต่เราทำอะไรไม่ได้นอกจากร้องไห้ แล้วเราก็ต้องตื่นไปเล่นกับน้องไปทำงานต่อแล้วมันคือช่วงนั้นแหละที่มันแบบดาวมากๆแล้วตอนนี้เราแค่แบบ เราคิดถึงที่บ้านนะเราแค่แบบ เราเกิดมาด้วยบ้านที่แบบมีปัญหาเรานั่งพูดกันให้จบแล้วก็กอดกันเราเหนื่อยเราก็แค่เดินออกไปบอกอะแต่ตอนนี้เราแบบเราไม่รู้จะไปไหนอะมันแบบเราแค่อยากให้เราอยากกอดแม่เราอยากกอดป้าเราอยากกอดน้องอะเราก็แบบคือแบบไม่ต้องแก้อะไรก็ได้อะเราแค่อยากเราคิดถึงที่บ้านอะ